สารวัตรครับมีคนมาขอพบครับเชิญครับสวัสดีครับสารวัตรลิสาผมชื่อคณินครับผมมีเรื่องมาขอความช่วยเหลือครับท่านครับผมร้อยตำรวจเอกยอดชายแก่นธงชัยจากสืบสวนกลางแต่ท่านได้ของที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาครบแล้วเหรอครับเท่าที่เคยได้ยินมาสายทานน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับของสำคัญชิ้นหนึ่งที่หายไปซึ่งของชิ้นนั้นก็คือสร้อยเพชรไนท์ไดมอนด์